สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight IT ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟ IT Man ครับจะแนะนำวิธีการเปลี่ยน Windows 11 ให้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับพอดีมีน้องสอบถามมาว่าไปดาวน์โหลดไฟล์ ISO แล้วเป็น Windows ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแล้วปัญหาก็คืออยากจะรู้เหลือเกินว่า Windows 11 เนี่ยเวลาตั้งค่าต่างๆให้เป็นเมนูภาษาไทยทำได้ไหมทำได้ง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนต่างๆนั้นทำยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับครับเริ่มต้นนะครับก็เข้ามาที่หัวข้อ Start นะครับแล้วกดเข้ามาที่ Setting ครับนะครับอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเรามาดูก่อนว่านี่คือเมนูภาษาอังกฤษที่เราเห็นอยู่นะครับแต่เราต้องการให้เป็นเมนูภาษาไทยเพื่อบางทีตอนนี้ต้องการเรียนรู้นะครับเราทำยังไงก็คือเข้ามาที่ Time and Language ครับตรงนี้นะครับเข้ามาที่ Language นะครับตรงนี้นะเข้ามาตรงนี้นะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับคือเนี่ยเขาบอกเลย Windows Display Language ก็คือภาษาที่ใช้เนี่ยเราเปลี่ยนได้กดตรงนี้นะครับแค่เปลี่ยนตรงนี้เองเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเครื่องไหนนะครับไม่ได้ลงไว้เช่นไม่ได้แอดภาษาไทยนะครับก็บางอันเนี่ยคือเครื่องตัวนี้จะไม่มีคำว่าไทยนะครับให้กดคำว่า add a language นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าไทยนะครับพอพิมพ์คำว่าไทยเนี่ยก็จะมีฟอนต์ภาษาไทยเข้ามานะครับให้กดติดตั้งนะครับก็กดเลือกตรงนี้พอดีตอนนี้พี่ก๊อฟมีอยู่แล้วนะครับกดติ๊กตรงนี้แล้วกด next นะครับแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนเมนูภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับถ้าเลือกไม่ได้นะครับถ้าสมมติว่าเพิ่มไปแล้วยังไม่มีคำว่าไทยตรงนี้อีกนะครับให้ติ๊กไปที่จุด3จุดนะครับติ๊กลงไปครับแล้วก็กดไปที่ language option นะครับตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีคำว่าใน install นะครับไม่มีคำว่า install นะครับก็คือให้กดคำว่า download เพราะว่าตรงนี้พี่ก๊อฟดาวน์โหลดมาแล้วนะครับถ้าเกิดบางคนเนี่ยเป็นหัวข้อคำว่ายังมีหัวข้อคำว่า download นะครับให้กด download เพราะว่าจะเป็นการดาวน์โหลดเรื่องของ language package มานะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเราเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือหลักการก็คือตรงนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้แล้วเพราะขึ้นคำว่าไทยนะครับก็แค่เลือกเป็นภาษาไทยครับจากนั้นมันจะให้คำว่า sign out นะครับก็ไม่ต้องตกใจครับกด sign out ไปเลยครับนะครับพอเราเลือก sign out ปุ๊บเนี่ยนะครับระบบจะทำการเขาเรียก block out ออกจาก Windows นะครับทำการเหมือนกับ restart ใหม่แต่ไม่ถึงกับ restart นะครับเป็นการ lock out ออกนะครับแล้วเราก็ log in เข้าไปใหม่นะครับพอเรา log in เข้าไปใหม่ปุ๊บเมนูต่างๆจะเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับนี่ครับก็เริ่มต้นจากคำว่า start เนี่ยเปลี่ยนเป็นคำว่าเริ่มต้นเดี๋ยวลองดูเอาเมาส์แตะดูนะเห็นไหมเริ่มต้นนะครับการตั้งค่านะครับเห็นไหมครับพอเรากดการตั้งค่าปุ๊บนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะขึ้นนี่เลยนี่ฮะคำว่าระบบเห็นไหมครับการแสดงจอแสดงผลนะครับระบบเสียงเนี่ยฮะนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับเนี่ยฮะก็เพื่อให้เรานะครับทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นบางทีเนี่ยอาจต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางครั้งถ้าเป็นภาษาอังกฤษน้องๆอาจจะกังวลว่าเอ๊ะกดไปแล้วบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้หรือเปล่าอย่างเช่นพวกนี้นะครับมาตรฐานอัตราส่วนหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องๆสอบถามมาว่าเปลี่ยนได้ไหมครับพี่จากภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหมทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับและนี่ก็คือวิธีการเปลี่ยน Windows 11 ให้เป็นเมนูภาษาไทยง่ายๆด้วยตัวเองครับน้องๆที่สอบถามมาเชื่อว่าคลิปนี้จะถูกใจแน่นอนนะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เราครับอยากเพิ่มกำลังใจครับกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight IT ครับ